ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามตรงปุ่มสีแดงๆตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับเจอกันอีกคลิปกับผมวันนี้มาส่งจดหมายครับพี่น้องสาวดอนสาวดอนก็นั่งเขียนที่อยู่ครับผม여기 원래 차 타면 뭐예요? 근데 거기다 여기가 ครั้งแรกครับที่มาส่ง 여기야 그저 옮겨 놔둬. 한참 걸리지 가져가서 옮겨. 한참 걸리는데 자꾸 건드리니까 가만히มีเขียนหนังสือที่อยู่เลยครับสาวดอนคนทรงต้นหลับ อันนี้คนข้างบนคนทรง ของบนคนทรงครับผมจะเป็นแถวข้างล่างนี่ป่ะ คนหลัง ข้างล่างนี่เป็นคนหลับอันนี้เป็นครั้งแรกครับสาวดอนกันครับผมคนทรง응, 어떤 사람 걸리나? 그냥 금수리로 했는데 예. 그래도 그러니까 신주소가 다 안 됐어요. 이거는 뭐예요? 이거는 신주소인데 안상을 기본번호. 네, 예.เจอแล้วครับพี่น้องครั้งแรกของสาวดอน 손이 맞겠어요? 실상 사건의 누구 차이인지 핸드폰은 몰라요. 핸드폰 직접 말이고 이게 핸드폰이에요. 어? 있어. 김진만이 아니야. 부인 거야, 전화는. 그러니까 번호도 상관없어요? 둘 사이 이거 번호 근데 이거만- 그럼 이걸로 고칠게요. 예. 그것만 내가 확실히 맨날 ครั้งแรกกับผมที่ประทักมาส่งจดหมายดูมันจะถามยังหรือว่าดู 네, 8,070원요. 현금하세요? 네. 네. 이쪽부터 할까요? 응은 안 돼요. 네. 100원 있으세요? 100원 주세요. 이거 70원 그걸로 계산할게요. 70원이 나와가지고 네, 되셨어요. 빠른 걸로 해드려요. 네. 전화로 올라요. 전화로. 수고했어요. 네, 안녕히 가세요. 민낯
ครับพี่น้อง เสร็จภารกิจแล้วจ้ะ ราคาเท่าไหร่ก่อน 3,040 บอล 3,040 วอนนี่ก็ส่ง ธรรมดาจะส่งจดหมายในเกาห คื ลี อส่ง ปกติ ส่งในเกาหลีนะครับ แต่บ่แพงนะ ร้านอยู่ไกลๆอยู่ในซอยนะครับแถ จะ วๆ ส่ ซ ง อย ได้เฉพาะในประเทศเขาอะจ้ะ อันนี้เป็นแบบไปที่นี่หน่อยเนาะครั้งแรกครับผม ส่งเงินกลับบ้านบ่ได้จ้ะไปซะนี่นี่ ครั้งแรกเคยมาส่ง ตื่นเต้นมากมายกายกองพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม ครับ สวัสดีครั ส บ วัสดีจ้าบ๊ายบ